สวัสดีครับหน้าดงดินไส้ครับผมนี่ก็พามาเบิ่งนกเฉลยครับผมกับล่อมาโดนครับได้ยินเสียงมันครับว่ามันขันวางเลยครับอยากจะไปต่อมาครับตัวนี้พี่น้องเขาไพ่ครับตัวนี้ขันหรอครับเป็นริวตันครับเสียงแต่กลางๆครับตัวนี้ครับนี่ว่าท่านเต็มกับว่าบอกยักครับนี่ครับดูน้องกุไพครับตัวต่อไปครับมีอายุโน่นน้องโพดครับตัวนี้ครับขันเพื่อนครับตัวนี้มีคู่มีเหงือกครับเอาว่าคู่ไทยไปครับไทยประทัดมันครับขัน3 กุ๊กหอยครับตอนแรกขัน2 กุ๊กเลยก็นึกว่านก2 กุ๊กเอามามันก็เริ่มขันหอยมากครับนี่เป็น3 กุ๊กหอยครับวันนี้ครับ
สำหรับตัวนี้ก็ตัวนี้ได้อยู่ห้องน้ำค่ำครับตัวแรกครับตัวนี้ถือบ่วงครับตัวนี้ถือคลื่นครับต่อดินครับอันนี้ได้ช่วงเขากำลังหิดถอครับตัวนี้เขากำลังมั่นครับตัวนี้ไปต่ออยู่ไอ้ห้องน้ำค่ำครับมีคลิปอยู่ครับรับนกตัวนี้ครับ2 กุ๊กครับ2 กุ๊กเต็มครับตัวนี้ครับกำลังเสียงน้อยๆครับเสียงตามที่ได้ยินเลยตัวหน้าเป็นตัวแรกครับตัวนี้แล้วก็มาได้พี่น้องกู้ภัยครับตัวเล่เจ้าโกโก้เจ้าโอ้ยนะครับสำหรับนกเฉลยที่ต่อมาได้ก็มีคลิปทุกโตครับมีอยู่3 คลิปนะครับต่อได้อยู่ห้องน้ำค่ำแล้วก็ตัวนี้ครับตัวนี้อยู่น้องกู้ภัยครับคลิปที่2ครับไปต่อนกเลยครับเป็นนกริ้วครับตอนที่ไปต่อกันมันจะมีตัวกุ๊กนึงครับมาวนอยู่กอกใช่ครับแต่นกตัวนี้จักมาเลยครับบินมาเขาเป็นริ้วครับริ้วเสียงกลางๆคือว่างี้ครับคือว่างี้ครับแต่เป็นนกไม้คือว่างี้ครับต่อมาล่าสุดก็มาได้อยู่วังปีใหม่ครับครับวันก่อนปีใหม่ครับนี่ขี้เพื่อนครับที่เอาตัวเสียงงี้ไปต่อครับตัวนี้เขา16 นาทีครับตัวนี้ได้ยินเสียงมันขันทั้งโขกครับวันขันครับเสียงมันเหี่ยครับว่าท่านของแจ็คว่ามันขันวางเลยตอนนั้นเพราะว่ามันเหี่ยกุ๊กเลยครับเหี่ยกุ๊ก2 กุ๊กครับเลยคิดว่าอยากได้ครับไปต่อกันเลยได้ดีครับได้เขาไว้ครับ16 นาทีครับได้เลยครับ
ล่าสุดครับสำหรับตัวนี้ก็ซื้อมานำของเอ็นครับตัวนี้ครับซื้อมา300ครับเลี้ยงก้อนหมูครับตุ่มผีเฮ็ดเองครับตุ่มครับขัน2 กุ๊กหอยครับตัวนี้ครับคู่อ้างครับที่เป็นคู่อ้างต้นนี้ครับเทียมมันกับคู่ครับ
แต่ว่าตอนคู่ไทยประทันนี่เดียวโอ้เนี่ย2 กุ๊กเรียนเป็นคู่แล้วครับเพราะว่าตอนนั้นคู่ว่าได้ไทยเป็นว่าตัวนี้มีนกริ้วตัวหนึ่ง2 กุ๊กหอยตัวหนึ่ง2 กุ๊กเต็มตัวหนึ่งแล้วก็3 กุ๊กหอยครับตัวนี้ครับครับก็ขอฝากกันด้วยครับมีอยู่ช่องหนึ่งครับเทียดเสียงนกเสียงหนูครับอย่าลืมเข้าไปเบิ่งเป็นช่องตะโดนเลยครับช่องน้องกุไพอีสานบ้านหน้าครับขอฝากเข้าไปเบิ่งน้ำเลยครับแต่มีเสียงนกเสียงหนูนะครับอยู่หันครับถ้าเทียผู้ใดอยากได้นกเสียงนกครับช่องนั้นเปลี่ยนซื้อไหมครับแต่ก่อนอีสานเสียงแค่ลูกข้าวเหนียวครับตอนแรกๆครับเลยมาเปลี่ยนเป็นอีสานบ้านดงครับตอนนั้นแต่วันนี้อีสานบ้านดงหลายครับซ้ำกันหลายครับเลยเปลี่ยนไหมครับตอนนี้เป็นน้องกุไพครับน้องกุไพอีสานบ้านหน้าด้วยครับครับก็ฝากไปกดติดตามน้ำเนี่ยครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ซ้ำนี้ก่อนครับติดตามคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ